ธรรมดาก่อนใช่ไหม
ไปบอกให้มันเสียน้ำเขาบอกมันเสียแล้วก็ไอ้ฝาท่อติดอยู่เจ้ามันจะมาที่เขาไม่ได้แต่มันเก่าของเราเนี่ยเอามาไว้เป็นอะไรนะถ้าเราจะใช้เราต้องใช้ฝาอย่างไรเราไปได้ให้เปลี่ยนฝาที่มันสำคัญเจ๊บอกเอาไว้ที่นี่อยู่มันไม่ถูกความรักเสียเงินเปล่าวะความรักเสียเงินเหมือนกัน